หลายๆคนมักพูดถึงการใช้จ่ายน้อยลงโดยการวางแผนการเงิน การออมเงินและการลงทุนหรือการทำงานหนักขึ้นเพื่อหาเงินเพิ่มแน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้ช่วยได้แต่เราทุกคนรู้กันว่าถ้าไม่มีแผนการเงินที่ดีการออมและการลงทุนที่ถูกต้องมันก็ยากที่จะสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนได้อย่างไรก็ตามแม้แต่คนรวยก็อาจหมดตัวได้เมื่อพวกเขาใช้จ่ายเกินกว่าที่หามาโดยไม่ออมเงินเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้ที่ถูกลอตเตอรี่กว่า 90%ที่มักจะฟุ่มเฟือยและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับเงินที่ได้มาอย่างกระทันหัน เช่นเดียวกับคนธรรมดาที่ล้มละลายหลังจากบริหารการเงินผิดพลาด น่าสนใจที่มีการศึกษาพบว่ามหาเศรษฐีชาวอเมริกันส่วนใหญ่เป็นเพียงเจ้าของธุรกิจในท้องถิ่น เช่นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์หรือตัวแทนจำหน่ายเครื่องดื่ม พวกเขาไม่ใช่ CEO บริษัทเทคโนโลยีหรืออินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่เดินทางไปเที่ยวในที่แปลกๆใหม่ๆทุกสุดสัปดาห์ พูดง่ายๆก็คือมหาเศรษฐีเหล่านี้เป็นคนธรรมดาที่ทำงานธรรมดาแต่ถึงพวกเขาจะดูธรรมดาแต่ก็มีสิ่งที่ทำที่แตกต่างจากคนอื่นๆและนี่คือจุดที่มีความสำคัญนั่นก็คือ mindset ที่พวกเขาโดดเด่นจากคนทั่วไปแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันถึง3 mindset และนิสัยที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนมั่งคั่งได้นั่นเองครับเรามาเริ่มที่ mindset แรกกันนะครับ mindset ที่1คือการเติบโตจากคอมฟอร์ z โซนของคุณคนส่วนใหญ่ไม่ร่ำรวยเพราะไม่ลงมือทำ พวกเขาทำแต่สิ่งเดิมๆซ้ำๆผลลัพธ์ก็คือพวกเขาอยู่กับที่ไม่ได้เติบโตทางการเงินเลย พวกเขาได้เงินประมาณเท่าเดิมและมีหนี้สินเท่าๆเดิมในทุกๆปี และพวกเขาไม่เคยเสริมสร้างความมั่งคั่งใดๆให้ตัวเอง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณต้องกระโดดออกจากคอมฟอร์ z โซนของคุณ เช่นลาออกจากงานที่ทำอยู่และเริ่มธุรกิจต่างๆของตัวเองทันที หรือแย่กว่านั้นไปเริ่มเสี่ยงดวงกับคริปโตเคอเรนซีและหุ้นต่างๆที่คุณเคยอ่านเจอว่าดีในโซเชียลมีเดียต่างๆ คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งได้โดยยังอยู่ในคอมฟอร์ z โซนของคุณเพียงแค่คุณลงมือทำสิ่งใหม่ๆในสิ่งที่ส่งเสริมฐานะทางการเงินของคุณและรักษาความสม่ำเสมอไว้และไม่กลัวความล้มเหลวมอนิชพราบายเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดที่มาจากสภาพแวดล้อมทั่วๆไปที่ธรรมดาเขาไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยอยู่แล้วมาหลายต่อหลายรุ่นและไม่ได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยระดับไอวี่ลีก เขาเติบโตในอพาร์ตเมนต์ราคาถูกกับครอบครัวของเขาในประเทศอินเดีย และเขามีพ่อที่ล้มเหลวในธุรกิจต่างๆ ในหนังสือที่ชื่อว่า Richer, Wiser, Happier: How to World's Greatest Investor Win in the Market and Life คุณพลาบายได้กล่าวว่าผมเห็นพ่อแม่ของผมสูญเสียทุกอย่างอยู่หลายต่อหลายครั้ง และเมื่อผมพูดว่าเสียทุกอย่าง ผมหมายถึงไม่มีเงินพอแม้แต่จะซื้อของกินของใช้ในวันพรุ่งนี้ ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ ซึ่งผมไม่ต้องการที่จะให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีก คุณพลาบายไม่ได้ลาออกจากงานไอทีของเขาจนกว่าธุรกิจสตาร์ทอัพของเขาจะมีลูกค้าเพียงพอ และเมื่อธุรกิจของเขาทำเงินได้มากพอ เขาก็สามารถที่จะลงทุนลงแรงได้เต็มเวลาได้ และเขายังรวบรวมเงินทุนส่วนใหญ่จากนักลงทุนรายอื่นๆ พลาบายมีเครือข่ายความปลอดภัยเสมอเมื่อมีสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้น แต่ไม่เหมือนคนอื่นๆที่พอใจกับการอยู่อย่างปลอดภัย คุณพลาบายเดินหน้าตามเป้าหมายของเขาอย่างจริงจัง นั่นคือกุญแจสำคัญที่ทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนรวย พวกเขาลงมือทำ พวกเขาเสี่ยงอย่างมีการคำนวณไว้ล่วงหน้า และพวกเขาไม่ยอมแพ้เมื่อเจอกับอุปสรรคต่างๆ รวมถึงพวกเขายังสม่ำเสมอที่จะมุ่งมั่นไปข้างหน้าตามแผนการที่วางไว้ mindset ที่2นะครับคือการปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม มี3ระดับของสภาพแวดล้อมที่มีผลกระทบที่สำคัญต่อการเงินของคุณ นั่นก็คือเมืองที่คุณอาศัยอยู่ คนที่คุณทำงานด้วย และคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดนอกเหนือจากการทำงาน เรามาดูข้อแรกกันก็คือเรื่องเมืองที่คุณอาศัยอยู่ การอาศัยอยู่ในเมืองที่มีค่าครองชีพต่ำกว่าตามหลักสถิติแทบไม่เคยพบใครที่ร่ำรวยยกเว้นพวกเขาโชคดีทำเงินได้หลายๆล้านจริงๆโดยการอาศัยอยู่ในเมืองที่มีค่าครองชีพหรือค่าใช้จ่ายสูงตัวอย่างเช่นคนที่ทำงานในบริษัทใหญ่ที่มีชื่อเสียงในเมืองใหญ่อย่างลอนดอนมักใช้เงินส่วนใหญ่เพื่อค่าเช่าที่พักเพื่อการเดินทางและเพียงเพื่อใช้ชีวิตในเมืองที่มีค่าครองชีพสูงอย่างมากแต่กลับกันคนที่ทำงานในบ้านเกิดในเมืองเล็กๆเช่นชานเมืองหรือแม้กระทั่งอาศัยอยู่กับพ่อแม่ไปก่อนก็ตามซึ่งหากเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายกันแล้วจะมีตัวเลขประมาณนี้คือหากต้องการซื้ออพาร์ตเมนต์ที่ชานเมืองจะต้องใช้ค่าจ่ายจำนองอยู่ที่ประมาณ500ยูโรแต่ในเมืองใหญ่อย่างลอนดอนจะต้องจ่ายค่าเช่าที่สูงกว่าเกือบ3เท่าแต่ได้ที่พักที่เล็กกว่าอีกด้วยเพราะฉะนั้นการเลือกเมืองที่อยู่มีผลอย่างมากกับเม็ดเงินคงเหลือในกระเป๋าของคุณในแต่ละเดือน
เพราะเงินเหล่านี้คือต้นทุนที่คุณสามารถนำไปต่อยอดในสิ่งต่างๆที่ก่อเกิดกำไรได้เช่นการลงทุนในธุรกิจหรือการลงทุนในหุ้นที่คุณสนใจจริงๆประเด็นต่อมาคือการหลีกเลี่ยงการทำงานกับคนที่ไม่ดีนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หลายคนลาออกจากงานในบริษัทใหญ่ๆในเมืองใหญ่ต่างๆเพราะทนไม่ได้กับการเมืองในออฟฟิศที่มีการแทงข้างหลังกันและมีหลายคนที่ไม่ต้องการเห็นคุณประสบความสำเร็จหากคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นลบแบบนั้นหรือต้องเจอกับคนที่คุณไม่ต้องการเห็นคุณประสบความสำเร็จคุณกำลังทำลายโอกาสและความสำเร็จของตัวเองอยู่และประเด็นสุดท้ายก็คือการแต่งงานกับคนที่เหมาะสมนี่เป็นคำแนะนำเรื่องเงินจากวอร์เรน บัฟเฟตต์มันอาจจะดูไม่เกี่ยวกับการเงินส่วนบุคคลในตอนแรกแต่เมื่อคุณคิดถึงมันดีๆจะพบว่าไม่มีใครอื่นที่มีผลกระทบต่อการตัดสินใจทางการเงินของคุณมากกว่าคู่ครองหรือพาร์ทเนอร์ร่วมชีวิตของคุณเรื่องนี้ใช้ได้กับคนอื่นๆที่กลายเป็นคนใกล้ชิดของคุณด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือรวมถึงสมาชิกในครอบครัวและ mindset สุดท้ายนะครับคือการคิดถึง 50% ของเงินเมื่อคุณใช้จ่ายและ 10% เมื่อคุณไม่ใช้จ่ายอยากให้ทุกคนลองนึกภาพว่าถ้าอยากซื้อ iPhone รุ่นล่าสุดซึ่งสมมติว่ามีราคา $1,000 ปัญหาของสิ่งของที่เราซื้อส่วนใหญ่คือมูลค่าของมันจะลดลงตามเวลาที่ผ่านไปไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เฟอร์นิเจอร์เสื้อผ้าและรวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในตัวอย่างดังนั้นก่อนที่จะใช้จ่ายเงินในการซื้อของใหญ่ๆที่มูลค่าสูงๆเช่นโทรศัพท์ใหม่รถใหม่และอื่นๆอยากจะแนะนำให้คิดถึงมันในแง่มูลค่าคงเหลือในอนาคตเราสามารถประเมินได้คร่าวๆว่าสิ่งของเหล่านั้นส่วนใหญ่จะลดมูลค่าลงอย่างน้อย 50% ภายใน 3 ปีและผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆผู้ฟังของผมคิดยังไงแต่เชื่อว่าหลายๆคนคงไม่อยากยุ่งยากกับการขายของเก่าบนตลาดออนไลน์ต่างๆดังนั้นหลังจากใช้งานอุปกรณ์เหล่านั้นมาหลายปีสุดท้ายเรามักแลกเปลี่ยนหรือเทรดมันด้วยราคาที่น้อยกว่าที่ควรจะเป็นและนั่นคือการเสียโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มอีกด้วยโดยมีหลักคิดที่อยากแนะนำแบบนี้ตั้งแต่ตอนที่มีแผนจะซื้อนะครับคือลองเปรียบเทียบการซื้อของชิ้นนั้นกับการลงทุนเงินของคุณในหุ้นดัชนี S&P 500 ซึ่งมักเติบโตขึ้นประมาณ 10% ต่อปีโดยเฉลี่ยด้วยพลังของเงินทบต้น$1,000นะวันที่คุณจะซื้อ iPhone จะมีมูลค่าถึง$1,610ใน5ปี iPhone ที่มีราคา$1,000นั้นจะมีมูลค่าจริงเป็น$1,610และเมื่อคุณคิดถึงตัวเลขอื่นๆที่คุณมีซึ่งคือการลงทุนนั้นการใช้จ่ายของคุณคือการเสียเสรีภาพทางการเงินและตัวเลือกในการใช้ชีวิตบางส่วนไปนั่นคือสิ่งที่เงินสามารถทำได้เพราะเราทุกคนใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อระดับของเสรีภาพทุกบาทที่คุณจ่ายคือเงินอีกหลายบาทที่หายไปจากกระเป๋าของเสรีภาพทางการเงินของคุณนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเป็นคนประหยัดตลอดเวลาแต่ทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายคุณควรถามตัวเองเสมอว่าสิ่งนี้คุ้มค่ากับเสรีภาพทางการเงินที่คุณกำลังจะสูญเสียหรือไม่หากคุณต้องการเกษียณก่อนวัยที่คุณต้องการคุณจะต้องการเงินจำนวนหนึ่งซึ่งโดยปกติมันมักจะเป็นเงินหลายล้านบาทหรือมากกว่านั้นและจำนวนเงินนั้นจะไม่เกิดขึ้นเองคุณจะต้องมีรายได้เพียงพอเพื่อใช้ชีวิตและสร้างผลลัพธ์ตามเป้าหมายของคุณเรามาสรุปสั้นๆกันอีกนิดนะครับความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีเงินมากแค่ไหนแต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของตัวเองและการเติบโตอย่างยั่งยืนทางการเงินในวันนี้เราได้พูดคุยถึงแนวคิดและนิสัยที่จะช่วยให้คุณเดินไปสู่เส้นทางของความร่ำรวยและอิสรภาพทางการเงินอยากจะขอฝากไว้สักนิดนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นได้จากการตัดสินใจของคุณในวันนี้ทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายหรือลงทุนพยายามคิดถึงผลระยะยาวที่จะตามมาและพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกๆการตัดสินใจขอบคุณที่รับฟังและเดินทางกับเราไปในวันนี้นะครับผมหวังว่าสิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้เพื่อนๆจะสามารถนำไปปรับใช้และมีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นแล้วพบกันใหม่ในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ที่พอดแคสต์นิววีดาชัยนะครับส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ